นหนุ่มของเธอมักนอนกรนเสียงดังทุกคืนดังนั้นเธอจึงซื้อแผ่นแปะป้องกันการกรนมาให้เขาแล้วนำไปแปะที่ปากของเขาแต่เธอไม่คิดเลยว่าตัวเองจะประเมินความสามารถของแฟนหนุ่มต่ำเกินไปหญิงสาวทนไม่ไหวอีกต่อไปจึงตัดสินใจทำเรื่องสุดบ้าคลั่งนั่นคือย้ายไปใช้ชีวิตใต้น้ำเมื่อแฟนหนุ่มรู้เรื่องนี้เขากลัวว่าเธอจะหนาวจนไม่สบายจึงนำผ้าห่มไปให้เธอด้วยความเป็นห่วงแต่ไม่น่าเชื่อว่าหญิงสาวกลับค่อยๆหลงรักชีวิตแบบนี้เธอไม่เพียงทำงานอยู่ใต้น้ำแต่ยังเปลี่ยนที่นี่ให้กลายเป็นบ้านหลังใหม่ของตัวเองเพื่ออยู่เคียงข้างแฟนสาวชายหนุ่มจึงตัดสินใจย้ายมาอยู่ใต้น้ำด้วยกันและสิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเสียงกรนของเขาก็หายไปอย่างไม่น่าเชื่อ